สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าใน Reddit เนี่ยเขากำลังคุยอะไรกันร้อนแรงบ้างเกี่ยวกับเกม Black Desert Online หรือ BDO ก็มีหลายกระทู้เลยค่ะทั้งบ่นทั้งถามทั้งวิจารณ์คือเราอยากจะกลั่นออกมาให้เห็นภาพชัดๆว่าประเด็นหลักๆที่ผู้เล่นเขากำนวณกันอยู่คืออะไรเกี่ยวกับเกมแล้วก็เกี่ยวกับผู้พัฒนา Pearl Abyss ด้วยครับน่าสนใจมากครับมันเหมือนเราได้ส่องเข้าไปดูความสัมพันธ์ที่อาจจะตึงๆหน่อยระหว่างผู้เล่นกับตัวเกมแล้วก็กับผู้พัฒนาด้วยซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยเรื่องการหาเงินในเกมหรือ monetization เรื่องความเหนื่อยจากการฟาร์มปัญหาใน community หรือการสื่อสารของ PA เนี่ยก็เป็นอะไรที่เจอบ่อยๆในเกมออนไลน์ใหญ่ๆนะครับเขาเล่าประสบการณ์แบบบริการลูกค้าที่ตอบเหมือนหุ่นยนต์แก้ปัญหาไม่ได้จริงแล้วก็มีเคสเปลี่ยนชื่อที่แบบซื้อคูปองมาใช้ชื่อไทยซ้อนๆกันเยอะๆอย่างอุที่ Surf SCA ก็ให้ใช้ได้นะแต่โดนเปลี่ยนเป็น TMP name เฉยเลยเหตุผลคือสร้างความสับสนแล้วก็ต้องซื้อคูปองใหม่แก้เองอีกฟังแล้วแบบโหน่าหงุดหงิดแทนเลยค่ะครับเรื่องชื่อนี่มันสะท้อนเหมือนกันนะว่านโยบายกับการบังคับใช้จริงมันอาจจะมีช่องว่างหรือเปล่าส่วนเรื่องระบบสุ่ม RNG กับการตีบวกเนี่ยอันนี้คลาสสิกเลยบ่นกันเยอะมากโดยเฉพาะ Cronstone ที่เหมือนบังคับให้ใช้คือการตีบวก BDO มันเสี่ยงนะครับล้มเหลวของหายระดับลด Cronstone มันกันของแตกแต่ก็ใช้ไปอยู่ดีไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดซึ่งมันก็โยงไปเรื่องการพัฒนาตัวละครกับการหาเงินของเกมนั่นแหละใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องประสิทธิภาพเกมด้วยค้างบ้างหลุดบ้างดิสซิ่งบ้างทั้งที่คอมก็แรงนะแล้วก็เรื่องอัปเดตฝั่งคอนโซลที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าไหร่บางคนขุดเรื่องเก่าที่ PPA เคยมีข่าวจะฟ้องผู้เล่นที่วิจารณ์เกมมาพูดอีกแน่ปัญหา performance โดยเฉพาะคอนโซลนี้ก็ชี้ว่ามันมีความท้าทายในการปรับเกมให้ดีบนทุกแพลตฟอร์มหรืออาจจะเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของทรัพยากรด้วยส่วนเรื่องเก่าๆการฟ้องการแบนเนี่ยมันก็กระทบความเชื่อมั่นอยู่แล้วตั้งคำถามว่า PPA รับฟังเสียงวิจารณ์แค่ไหนความรู้สึกแย่ๆกับระบบเกมกับการจ่ายเงินเนี่ยบางทีมันก็ลามไปถึงผู้เล่นด้วยกันเองนะคะซึ่งก็พาเรามาประเด็นถัดไปคือเรื่อง Pay to Win หรือ P2W ในกระทู้เกมนี้ P2W อย่างไรนี่เถียงกันดุเดือดเลยค่ะระหว่างคนที่มองว่า P2W เต็มๆกับอีกฝั่งที่บอกว่าเฮ้ยมัน pay for convenience หรือจ่ายเพื่อความสะดวก QOL มากกว่าไอเทมที่ยกมาก็เช่นเต็นท์น้ำหนักช่องเก็บของสัตว์เลี้ยงเมด value pack buff นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดครับคือประเด็นนี้มันซับซ้อนนะถ้าจะ P2W แบบตรงๆเลยซื้อชุดแฟชั่นมันขายเป็นเงินในเกมหรือหลอมเป็น Chrome Stones เพื่อเอาของเทพสุดๆเนี่ยต้นทุนมันสูงมากอาจจะไม่คุ้มสำหรับส่วนใหญ่แต่ผลกระทบรวมๆของไอเทม QOL ต่างหากที่สำคัญพวกนี้มันช่วยให้ฟาร์มเร็วขึ้นพัฒนาตัวละครไวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะมันคือเรื่องเวลาปะทะเงินนะครับคนไม่จ่ายก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่ามากๆกว่าจะไปถึงจุดเดียวกันได้ตรงนี้แหละที่ทำให้เส้น P2W มันเบลอๆสำหรับหลายคนเพราะมันส่งผลกับการแข่งขันใน Endgame ชัดเจนอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือถึงไม่ซื้อพลังตรงๆแต่ซื้อความสะดวกมันก็ส่งผลเยอะอยู่ดีแล้วไอเทม QOL ตัวไหนที่ดูจะสร้างความต่างเรื่องเวลาได้ชัดสุดคะถ้าชัดๆเลยก็คงเป็นพวกสัตว์เลี้ยงเก็บของอัตโนมัติ หรือการเพิ่มน้ำหนักตัวละครเนี่ยแหละครับมันทำให้ฟาร์มได้นานขึ้นเยอะไม่ต้องกลับเมืองบ่อยๆประหยัดเวลาไปมหาศาลเลยนะถ้าฟาร์มยาวๆแล้ว Cron Stones ที่คุยกันตะกี้ก็วนมาตรงนี้อีกเพราะระบบตีบวกมันบีบไงครับไม่ว่าจะยอมเหนื่อยฟาร์มเงินในเกมหรือยอมจ่ายเงินจริงซื้อชุดมาหลอมมันก็คือการซื้อความได้เปรียบทั้งนั้นแหละเข้าใจแล้วค่ะทีนี้มาดูเรื่องชุมชนผู้เล่นกันบ้างมีกระทู้หนึ่งน่าสนใจมากชื่อประมาณว่าความเสื่อมไม่ได้มาจาก PA ฝ่ายเดียวเขาชี้ว่าพฤติกรรมแย่ๆในหมู่ผู้เล่นกันเองก็เป็นปัญหาโดยเฉพาะใน Reddit หรือ Discord มีคนบอกว่าผู้เล่นเก่าบางคนชอบดูถูกผู้เล่นใหม่กดดาวน์โหวตคำถามง่ายๆไล่ให้ไป Google เองไม่ก็กีดกันไปเลยแต่ก็มีเสียงแย้งนะคะว่าพวกเขาก็เคยได้รับความช่วยเหลือดีๆจากช่องทางอื่นหรือเมื่อก่อนคอมมูนิตี้ดีกว่านี้ครับชุมชนออนไลน์ใหญ่ๆก็แบบนี้แหละครับมักจะมีกลุ่มเสียงดังส่วนน้อยที่สร้างบรรยากาศลบๆได้ความเป็นพิษมันก็มาจากหลายสาเหตุนะ
อาจจะหงุดหงิดจากเกมเอง วัฒนธรรมแบบต้องเก่งสุด min-max หรือแม้แต่การที่เกมมี QOL เยอะขึ้น จนคนไม่ค่อยต้องพึ่งกันในเกมเหมือนเดิม มันก็เปลี่ยนไดนามิกชุมชนได้ บทบาทของมอดในการดูแลแพลตฟอร์มต่างๆ เลยสำคัญมากครับ และสุดท้ายค่ะ กลับมาที่มุมมองต่อตัว PA อีกรอบ มีประเด็นเรื่องแบนสตรีมเมอร์ที่บางคนมองว่าเหมือนทำตามกระแสสังคมมากกว่าดูหลักฐานชัดๆ บวกกับเรื่องเดิมๆ อย่างคอนโซลที่รู้สึกเหมือนถูกทิ้ง แล้วก็การที่ PA ยังยืนหยัดกับระบบตีบวกโครนสโตนที่คนไม่ชอบเยอะๆ เนี่ย มันดูเหมือนดื้อเหมือนกันนะคะ ครับ ประเด็นพวกนี้กระทบตรงๆเลยคือเรื่องความไว้ใจ ความโปร่งใส การตัดสินใจที่ดูคลุมเครือ การดูแลที่ไม่เท่าเทียม หรือการยืนกรานใช้ระบบที่ไม่นิยม โดยเฉพาะอันที่เกี่ยวกับรายได้เนี่ย มันกัดกร่อนความรู้สึกดีๆ ของผู้เล่นได้นะ ต่อให้เกมจะมีส่วนอื่นดีหรือปรับปรุง QOL ด้านอื่นแล้วก็ตาม การสื่อสารหรือการไม่สื่อสารของ PA ในเรื่องอ่อนไหวพวกนี้ ดูจะเป็นปัญหาซ้ำๆที่ถูกหยิบมาพูดตลอดเลยครับ สรุปแล้วนะคะจากที่ดูใน Reddit มาเนี่ยเราเห็นภาพความไม่พอใจลึกๆเรื่องระบบหลักอย่างการตีบวกการซัพพอร์ตแล้วก็ข้อถกเถียงเรื่องการหาเงินในเกมที่ยังหาข้อสรุปยากความท้าทายในวัฒนธรรมผู้เล่นกันเองและคำถามต่อการตัดสินใจกับการสื่อสารของ PA ทั้งหมดนี้มันก็คงสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนล่ะค่ะระหว่างผู้เล่นที่ทั้งรักทั้งเหนื่อยกับผู้พัฒนาที่ก็ต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างความพอใจของผู้เล่นกับธุรกิจใช่เลยครับแล้วความยั่งยืนของเกมที่อยู่มานานอย่าง BDO เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า PA จะจัดการความตึงเครียดพวกนี้ยังไงในระยะยาว จะปรับปรุงระบบตีบวกให้ดีขึ้นโดยไม่กระทบรายได้ได้ไหมชุมชนจะดีขึ้นได้หรือเปล่านี่คือคำถามสำคัญสำหรับอนาคตเลยครับแล้วก็คำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ให้คิดกันเล่นๆก็คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะทนกับความหงุดหงิดพวกนี้ได้นานแค่ไหนเพื่อแลกกับสิ่งที่เขายังรักในเกมแล้วจุดไหนล่ะที่เขาจะบอกว่าพอแล้ว